แบมจะไม่หยุดแค่ 2 รุ่นเป้าหมายคือแชมป์โลกใบที่ 3 เจสซี่โรดริเกสประกาศลุยพิกัดใหม่ขยับขึ้นสู่รุ่นแบนตัมเวทและมีคิวดวลเดือดกับอันโตนิโอวาร์กัสวันที่ 13 มิถุนายนนี้เดิมพันคือเข็มขัดแชมป์โลก WBA นี่ไม่ใช่แค่ไฟท์ธรรมดาแต่มันคือก้าวสู่ประวัติศาสตร์ถ้าชนะแบมจะกลายเป็นแชมป์โลก 3 รุ่นเจ้าตัวมั่นใจสุดไม่ต้องรีดน้ำหนักแล้วพลังหมัดจะหนักกว่าเดิมแต่เป้าหมายใหญ่กว่านั้นคือการไปเจอกับนาโอยะอิโนอุเอะมอนสเตอร์ตัวจริงของโลกในอนาคตนี่คือเส้นทางสู่การเป็นนักมวยระดับตำนานคำถามคือคุณคิดว่าแบมจะผ่านวาร์กัสได้ไหมและมีลุ้นโค่นอิโนอุเอะในอนาคตหรือเปล่า